สิบหนาวแล้วกี่สิบฝนพ้นมากี่ฤดู จากหนุ่มน้อยก็ก้าวมาสู่วันเหรียญทองของวัยรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเรียกเรารุ่นใหญ่แต่ไม่มีใคร